ดี๋ยววันนี้จะพามาแกะเนี่ยครับเครื่องหัวเว่ยนะครับ P1702U ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแกะกันเลยนะอาการคือหน้าจอแตกนะครับแกะดูมาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการแกะรุ่นนี้นะครับเปิดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วมันจะมีน็อตไขตรงนี้นะครับเราขันน็อตออกนะครับขันน็อตเสร็จนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกันละนี่ครับเราก็จะแกะเลาะจากขอบนี้มานะครับค่อยๆนะครับใจเย็นๆครับมันจะเป็นสลักพลาสติกนะครับเลาะนี่ครับสาเหตุที่เราต้องขันน็อตตัวนี้ออกก็เพราะตรงนี้แหละครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเปิดตัวนี้ออกมันยึดกันอยู่นะครับนี่ครับเราก็เปิดออกมาได้แล้วนะครับอย่างนี้พอเราเปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำเลยนะครับก็คือถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับก็ขันออกนะครับขันออกปุ๊บแล้วเราก็ดึงแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับพอดึงขั้วแบตเตอรี่ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ปลดสายแพรออกนะครับนี่คือสายแพรจอนะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการแกะเจ้าจอตัวนี้ครับออกจากโครงจอตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เอาไปใส่ที่เครื่องได้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เอาไดร์เป่าผมนะครับมาเป่านะครับเป่าเพื่อให้มันเกิดความร้อนนะครับพอเราเป่าความร้อนได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับความร้อนนะครับก็จะทำให้กาวนะครับกับขอบของจอเนี่ยครับมันแกะง่ายนะครับมันจะละลายมันใจเย็นๆนะครับค่อยๆแซะนะครับไปเรื่อยๆนะครับเลาะเรื่อยๆนะครับนี่ครับนี้เราก็แกะออกมาจากขอบแล้วนะครับหลังนี้เราก็ค่อยเก็บรายละเอียดนะครับเอาขอบตัวนี้ออกจะมีเศษแก้วเศษกระจกของจออยู่นะครับต้องระวังบาดมือนิดนึงครับนี่ครับเสร็จแล้วนี้เราก็ขูดออกเอากาวเก่าออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะติดกาวใหม่ลงไปนะครับเพื่อจะได้ติดแน่นนะครับสิ่งที่เราจะไม่ลืมนะครับลืมไม่ได้เลยครับต้องระวังตัวตะแกรงนะครับตะแกรงที่อยู่ที่จอเก่านะครับเราต้องแกะออกด้วยนะครับเพื่อจะไปใส่ในจอใหม่เพราะอะไรจอเนี่ยเขาจะไม่มีมาให้นะครับจะเป็นแบบนี้ครับนี่เราก็ถือว่าเราแกะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของเก่าออกไปนะครับทีนี้เมื่อเราทำความสะอาดตรงขอบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อย่าลืมนะครับเอาตัวที่บังลำโพงนะครับตำแหน่งลำโพงของจอเก่านะครับถอดออกมาก่อนนะครับถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอถอดออกมาเสร็จก็ใช้แปรงนะครับทำความสะอาดนะครับปัดเอาพวกฝุ่นออกที่มันอุดตาม
ซอกลำโพงนะครับปัดให้ดีนะครับพอปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการที่จะเอาจอใหม่นะครับออกมานะครับจอใหม่มาทีนี้สิ่งที่เราจะต้องติดลงบนจอใหม่นะครับก็จะเป็นชุดลำโพงเนี่ยครับเอามาใส่ก่อนนะครับโดยใช้กาวนะครับทาลงไปทาที่ลำโพงก่อนนะครับก็ลงไปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นออกมาเป็นลักษณะนี้ครับนะฮะนี่คือตำแหน่งลำโพงนะครับเสร็จปุ๊บอันนี้เราก็เอาเจ้าตัวนี้ครับมาใส่นะครับลองวางเทียบไปก่อนก็ได้นะครับโอเคนะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้อย่างนี้ครับนี่ก็คือจะเป็นตำแหน่งขอบแล้วเพื่อเราจะไปใส่ตรงนั้นได้นะครับอันนี้เราก็แต่เทคนิคของหนึ่งนะครับเด่นจะแนะนำให้นะครับก็เราจะไม่ติดตอนนี้แล้วก็ไปใส่นะครับเราจะไปใส่ก่อนนะครับเพื่ออย่างน้อยก็เซฟในเรื่องของการที่ว่าจอมจะแตกนะครับเราก็เอาตัวเครื่องมาเลยนะครับทีนี้เราก็เอามาใส่ก่อนเลยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับใส่เนี่ยหัวท้ายถ้าเราจำไม่ได้นะครับวิธีการดูไมค์นะครับสีแดงๆนี่คือไมค์ก็อยู่ตำแหน่งไมค์นะครับรูตรงนี้คือลำโพงนะครับเป็นเท่านี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับขั้นตอนนี้ก็คือเราจะต้องทำความสะอาดฝุ่นออกไปก่อนนะครับเราต้องทำความสะอาดฝุ่นเพราะเราแกะเครื่องแล้วนะครับฝุ่นมันจะมีพวกอยู่ตามซอกขอบนะครับปัดไปนะครับฝุ่นความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ขั้วแบตเตอรี่เรายังถอดออกอยู่นะครับนี่ก็ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ไปก่อนเลยเป็นการเซฟในเรื่องของถ้าเกิดเราติดจอใหม่เสร็จแล้วเนี่ยพอเราประกอบป้องกันในเรื่องของจอมันจะไม่เข้ารูปนะครับหรือว่าจอจะแตกนั่นเองนะครับเนี่ยครับพอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็มาในเรื่องของการใส่แล้วนะครับพอหลังจากนี้เสร็จนะครับหนึ่งก็จอนะครับมาใส่แพรนะครับใส่ให้สนิทนะครับเนี่ยเห็นไหมครับสนิทปุ๊บแล้วก็กดลงไปนะครับแล้วทีนี้เราก็เอาขั้วแบตเตอรี่นะครับใส่เลยครับอย่าลืมนะครับ
ต้องขันปิดขั้วตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับปิดน็อตนะครับเรียบร้อยหลังจากนี้ทีนี้ขั้นตอนนี้เราก็จะติดกาวครับติดกาวแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับกาวทาเลยนะครับ แล้วทีนี้เราจะติดลงไปเราก็วางลงไปเลยนะครับตรงๆนะครับอันนี้ก็ทำการยึดนะครับด้วยไม้หนีบนะครับ ตัวหนีบเราเนี่ยนะครับตัวหนีบผ้าอะไรนี้ครับเนี่ยครับเมื่อเราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับกาวแห้งแล้วนะครับเราก็ถอดออกได้เลยครับนะครับเท่านี้เองครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับติดตามเทคนิคดีๆได้ใน1โมบายมุกเหล็กบนช anel ของ YouTube นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับสวัสดีครับ